ครับสวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสุขุสุขุนชาวยูทูบของยายก่อนเนาะค่ะวันนี้ยายก่อนไม่ได้ไปทำงานพี่น้องพาพี่น้องมากินข้าวเนาะค่ะนี่เป็นมื้อวันเสาร์ไม่ใช่สิวันนี้วันอาทิตย์พี่น้องเป็นวันอาทิตย์นะคะไม่ได้ไปทำงานมากินข้าวพี่น้องหิวข้าวแล้วจากโมงแล้วเนี่ยบ่ายสองครึ่งแล้วบ่ายสองครึ่งแล้วพี่น้องเวลาไปเร็วมากเลยนะคะนี่พาพี่น้องกินยังค่ะกินกุ้งนะคะมาพี่น้องมากินกุ้งน้ำทะเลด้วยกันพี่น้องนะคะมีกุ้งมีหมูนะคะหมูนะคะแล้วก็มีนี่เลยค่ะกินอาหารกับข้าวเหนียวมื้อนี้นะคะอุ้ยเปื่อยแห้งพี่น้องนะปลาอินทรีค่ะปลาอินทรีนะคะร้อนฉุนอยู่เลยพี่น้องมาได้ค่ะกับข้าวแซ่บๆน้องมาเห็นน้ำถอยออกมาอีกก่อนเป็นน้องมาเห็นกับยี่ก่อนนะจ๊ะผักแก้มพี่น้องผักแก้มมีกระหล่ำนะกระหล่ำกรอบหวานมากน้องมากค่ะลงมือพี่น้องหิวเขาแล้ววันนี้มาปลูกปอกกับพี่น้องกับบรรยากาศหนาวๆนะคะเช้านี้หิมะขาวโผล่เลยพี่น้องน้ำแข็งจ้ะน้ำแข็งไม่คันนิ่งนะพี่น้องหนาวโอ้ยกุ้งขี่หลายพี่น้องดูขี้มันเยอะมากเลยเนาะพี่น้องนี่เลยค่ะกับน้ำจิ้มกินกับผักพี่น้องอร่อยปลาสดมะกอกนะคะอันนี้อร่อยอร่อยพี่น้องพี่น้องแซ่บมาเด้อแซ่บกุ้งมันอัดแข็งมากพี่น้องนะคะที่ก่อนซื้อมาในกุ้งอัดแข็งนะคะแล้วก่อนก็ให้มันละลายแล้วก่อนยังค่อยเอามาเห็ดนะจ๊ะอร่อยมากเลยค่ะท่านผู้ชมรสหวานนะคะมื้ออื่นไปทำงานพี่น้องพูดหนึ่งนอนกลนตัวๆอยู่เรากินสปาเกตตีอิ่มแล้วเรานอนแล้วนะคะแล้วก็แยกกวนกินที่หลังเขา
มาจากประเทศใดพวกพี่น้องกุ้งนะตัวใหญ่เนื้อพุยๆซักแต่ว่าก็หวานดีนะคะอร่อยก็กระดาษนะที่หน้าที่หลังต้องไปซื้อรุ่นที่เขาแกะขี่เราเรียบร้อยอ่ะพี่น้องจังสิดีเนาะนี่มันขี่หลายอร่อยพี่น้องกินสูตรนี้แซ่บๆเลยค่ะกินกุ้งกับผักแซ่บแห้งผักแกล้มกะหล่ำสลัดแตงเข้ากันเป๊ะเลยอะไรบอกให้เนื้อปลาอินทรีพี่น้องนี่ก็ข้าวเหนียวเข้ากันมากเลยพี่น้องดูเนื้อปลาอร่อยท่านผู้ชมกินข้าวแป๊บเดียวไป8 นาทีแล้วค่ะพี่น้องเข้าไปเจอกันไหมในคลิปหน้านะคะแต่ผู้ใดชอบยี่ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เป็นกำลังใจกับยี่ก่อนนี้ด้วยค่ะเด้อต้อนรับคลิปนี้จากลาท่านผู้ชมไปแล้วสวัสดีนะคะทุกคนขอให้มีความสุขนะคะ10 ปีใหม่แล้วสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะคะบ๊ายบายค่ะ